รื่องเสียงนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับก็จะมีหลากหลายนะครับของแบรนด์ของ SKG นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็มีนะครับผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับตัวนี้คือสินค้าขายดีสั่งจองนะครับพูดง่ายๆมีทั้งโน้ตบุ๊กนะครับก็เรียกว่ารถล้างสต็อกจริงๆนะครับจาก 2,990 นะครับเหลือ1,000 กว่าบาทนะครับฝั่งนี้นะครับเหลือ 1,200 ก็มีนะครับลมอาจจะแรงนิดนึงต้องขออภัยนะครับคือตัวนี้จะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กใต้แบรนด์ของ SKG เหมือนกันนะครับผมเหลือ900 กว่าบาทนะครับ900 กว่าบาทก็สำหรับน้องๆนะครับที่ชอบโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับตัวนี้เป็นเหมือนเล่น DVD ได้ด้วยเนาะคือจอให้จะเป็นเครื่องเล่นมากกว่าครับผมอาจจะพูดผิดนะครับต้องขออภัยนะครับถ้าผมบอกผิดนะครับคือผมอาจจะพูดผิดไปนิดนึงผมนึกว่าเป็นคอมพิวเตอร์นะครับเป็นโน้ตบุ๊กสำหรับดูหนังฟังเพลงนะครับผมพูดผิดนะครับต้องขออภัยนิดนึงนะครับคือบางอย่างอาจจะพูดไปแล้วพูดไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ก็แผงโซลาร์เซลล์ก็มีนะครับแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นหลอดไฟคือมันไม่ได้มีแต่เครื่องเสียงอ่ะมันมีครบนะครับเดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะครับเป็นชุดแผงโซลาร์เซลล์ LED นะครับ100 วัตต์จาก 2,000 กว่าเหลือ 1,900 นะครับก็ LED นะครับ150 วัตต์นะครับเหลือ 1,200 นี่ก็มันเรียกว่ามีครบนะครับมีครบก็คือมีทั้งหลอดไฟนะครับแล้วก็เครื่องผลไม้นะครับแล้วที่เห็นมุมๆกันนี้ก็คือเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับของ SKG นะครับผมก็เพิ่งจะรู้ว่ามีนะครับก็ไปดูนิดนึงว่าเป็นยังไงครับราคาแล้วผมไม่แน่ใจเพราะว่าคนมุงเยอะเหลือเกินนี่นะครับก็คือแบรนด์ของ SKG แล้วนะครับประมาณ1,000 กว่าบาทก็มีนะครับแล้วมันลงเลยครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์เสริมของโทรศัพท์ของ SKG นะครับผมก็เรียกว่ารถเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์เสริมของโทรศัพท์นะครับคือผมพยายามจะเข้าไปดูนะครับแต่ว่าคนมุงเยอะเกินไปนะครับก็มีราคานับตั้งแต่1,000 กว่าบาทก็มีนะครับคือก็ให้มีสนใจมากนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเตาไฟฟ้านะครับเตาไฟฟ้าเตาคุกกี้นะครับเตาคุกกี้ลดเหลือ500 กว่าบาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นเตานะครับผมเป็นเตาแล้วผมเหลือ1,000 กว่าบาทนะครับ1,300นะครับอันนี้ก็800 กว่าบาทนะอันนี้จากราคาเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับเหลือ700วันนี้จะมาช่วยน้องทำงานแถวเป็นเตาแก๊สหรือเปล่านะครับเตาไฟฟ้านะครับจะมีที่เสียบนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็เลยไม่ค่อยอาจจะไม่รู้จัก1,000 กว่าบาทเหลือ800 กว่านะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นเตานะครับเตาที่ใช้ไฟฟ้านะครับเหลือ390นะครับนี่แหละครับหม้อข้าวนะครับฝั่งนี้เหลือ300 กว่าบาทนะครับของ SKG นะครับก็คือ699เหลือ109เหลือ119นะครับเป็นหม้อข้าวนะครับมันจะมีหม้อข้าวนะครับฝั่งนี้ตู้อบก็มีนะครับฝั่งนี้จะเป็นหม้อข้าวนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นไม้ปูพื้นนะครับไม้ปูพื้นนะครับเหลือ500
อันนี้ก็เป็นกระติกน้ำร้อนนะครับผมกระติกฐานถอดได้นะครับเหลือ1ตัวขาย219 บาทนะครับก็คือ200 กว่าบาทนะครับเพื่อนๆ200 กว่าบาทนะครับตัวนี้นะครับเป็นโกดังเลยนะเนี่ยคือถ้าสนใจก็รีบมาเลยนะครับอันนี้เป็นหม้อหุงข้าวนะครับของ SKG นะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูราคานิดนึงนะครับนี่ครับราคาอยู่นี่นะครับ319 บาทนะครับก็คือ10ตัวขึ้นไปก็เหลือ299นะครับสำหรับท่านที่จะซื้อไปขายหรือซื้อไปใช้นะครับมีเครื่องปั่นผลไม้ด้วยนะฝั่งโน้นอันนี้เป็นเครื่องปั่นนะครับเหลือ200 กว่าบาทนะครับ200 กว่าบาท299นะครับตรงนี้มันคือเครื่องอะไรผมไม่แน่ใจนะครับมันคืออะไรน่าจะเป็นเครื่องปั่นผลไม้หรือเปล่าเหลือเป็นตัวใช้มือถือนะครับคือเหลือ79 บาทตัวนี้ก็เป็นเหมือนต้องใช้มือปั่นนะครับอาจจะไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับตัวนี้เหลือ70 กว่าบาทนะครับอันนี้ก็จาก 8,000 กว่านะครับแอร์เคลื่อนที่นะครับเหลือ 7,000 กว่าบาทนะครับอันนี้ก็เป็นนาฬิกานะครับของเอสนะครับเหลือ 1,200 กว่าบาทนะครับเป็นนาฬิกานะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นหม้อนะครับหม้อในการปรุงอาหารนะครับน่าจะเป็นหม้อนะฝั่งนี้นะครับของ SKG นะครับไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นี่ครับ199ก็มีนะครับ299นะครับส่วนมากก็จะเป็นราคา199นะครับผมเป็นที่อบขนมปังหรือเปล่าน่าจะใช่นะมาเป็นโกดังนะครับบางช่วงผมจะต้องใส่เพลงก็อาจจะมีนะครับตัวนี้เป็นเครื่องปั่นผลไม้นะครับเครื่องปั่นนะครับตัวนี้จาก1,000 กว่าเหลือ800 กว่าบาทนะครับมีทั้งกระติกน้ำร้อนนะครับแล้วก็เตารีดนะครับมีน้ำหรือเปล่าอย่างอันนี้ก็เหลือ100 กว่าบาทเลยนะครับอันนี้ของ SKG นะครับจากขายตัวละ179นะครับก็เป็นเตารีดไอ้น้ำเอาตัวนี้ดีกว่าเครื่องดูดตั้งล่างตั้งข้างล่างเครื่องดูดฝุ่นก็มีนะครับอันนี้หม้อข้าวนะครับ 1.2 ลิตร